3สวัสดีครับผมเด็กชายกิตภาพเกษตรเทียริกที่1ม1/1ครับวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่นี้เราไปฝากช่องกันนะครับตอนนี้ก็เป็นตารางเวลารถไฟของสายนี้ไปฝากช่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดขายตั๋วกันไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำเสมอภาคแล้วก็มีห้องน้ำชายแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเสมอภาคนะครับก็มีห้องน้ำชายตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ไปชั้นชลาที่4แพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็พอเราซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่ชานชาลาเพื่อรอรถนะครับแล้วก็เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ชานชาลากันนะครับแล้วเราก็กดไปในชานชาลากันเลยโอ้ยไปแล้วแล้วเราถึงชั้น2แล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอรถไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะครับชานชาลาที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกเวลาด้วยว่าอยู่ที่ไหนเข้ามาเมื่อไหร่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลาเก่านะครับเวลาไป11 นาทีนะครับแล้วก็ป้ายนี้ก็จะเขียนว่ารถป้ายนี้ก็จะเขียนว่าอันตรายห้ามล้ำเส้นห้ามล้ำเส้นคือห้ามล้ำเส้นเหลืองเข้าไปเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าตำแหน่งขบวนรถจอดตรงไหนนะครับแล้วก็นี่คือสะพานที่เขาเอาไว้ชื่อของขบวนแล้วก็สถานีได้ขึ้นง่ายๆกว่าเดิมนะครับแล้วก็บางช่องตั้งอยู่ระหว่างสถานีบันไดม้าและสถานีขบวนครับทางทิศเหนือจะติดกับสถานีสามม่วงขึ้นลูกทางทิศใต้จะติดกับสถานีบันไดม้าขึ้นลูกจบการแนะนำสายที่สายนี้แล้วก็แบบว่าจะเข้าจากคุณเขาจากใจเรามาสู่ เป็นประตูหนทางสู่อีสานจากความคิดความรักอันยาวนาน
เป็นประตูเปิดประตูสู่อีสานมากมายความรักอุดมการณ์เป็นบ้านที่เราภาคภูมิใจจากความรักสู่ความชุ่มช่ำเป็นลำนำของแนวป่าไพรเทือกเขาป่าพงดงพญาไฟคือหัวใจให้เขาใหญ่ได้ชุ่มเย็นเทือกเขาลำเนาดงพญาเย็นนั้นเป็นต้นน้ำที่ลามไหลทอดกายเป็นสายน้ำอันเกรียงไกรคือหัวใจให้มวลชนคนทุกคนปากช่องทางของคนมาสู่เป็นประตูเปิดประตูสู่อีสานมากมายความรักอุดมการณ์เป็นบ้านที่เราภาคภูมิใจจากความรักสู่ความชุ่มช่ำเป็นลำนำของแนวป่าไพรเทือกเขาป่าพงดงพญาไฟคือหัวใจให้เขาใหญ่ได้ชุ่มเย็น ขอบคุณที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับ